พี่เป็นแกะไม่ใช่หมาป่ารีบออกมาเถอะอีกไม่นานพี่ก็จะถูกพวกเขากินจนเกลี้ยงอาวันอาวันอาวัน大世界 New Show ครับหวีเหลาวันนี้เราทำกันได้มหาศาลเลยนะเนี่ยหวีเหลาผมต้องขอบคุณคุณในโอกาสนี้ขอบคุณมากนะ ขอบคุณหวีเหล่ามากๆที่ทำให้เราร่ำรวยเฮงๆแบบนี้ ถ้าจะขอบคุณนะต้องขอบคุณเจ๊ใหญ่ถ้าไม่ได้เขาหนุนหลังเรา เงินร้อนแบบนี้เนี่ยคุณกล้าเอาเหรอฮะคุณกล้าเอาไหมไม่มีใครกล้าเอาทั้งนั้นแหละ เรื่องที่ต้องทำก่อนคือจัดการใบแสดงรายการ การซื้อขายห้ามเกิดปัญหาอะไรขึ้นเป็นอันขาดไม่งั้นต้องเกิดเรื่องเลยหวีเหลาคุณวางใจเถอะใบแสดงรายการ ผมจะทำให้เรียบถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน คุณวางใจได้ แล้วมติมหาชน เฮ้ยคุณวางใจได้ก็ปล่อยให้เซินหูหนานมันเก็บกวาดของมันไปก็แล้วเขาเหรอเขาจะยอมทางหนานจริงออกคำสั่งเซินหูหนานน่ะกล้าหือจะว่าไปทีมตัวเงินคลังธนาคารกลางรับผิดชอบเรื่องนี้นะถึงเขาอยากจะหลบก็หลบไม่พ้นนี่เรียกว่า ร้นหาเรื่องใส่ตัวยังไงล่ะเข้าใจไหมคุณจริงๆเลย อาแก้วนี้เราไว้ขอให้เสริมถูหนานเหนื่อยหน่อยนะเสริมถูหนานชนแก้วชนแก้วชนเลยชนเลยหมดแก้วหมดเป็นหมดมาสับขายิงพวกเราเพิ่งเริ่มเตรียมทำเฮดจิ้งทำไมวันต่อมาพวกเขาก็เริ่มขายช็อตทางเราพิมพ์ตั๋วเงินคลัง แผนการทำไปแบบเงียบๆแต่เหมือนพวกเขารู้แล้ว หรือว่านายหน้าหลิวจะเป็นหนอน แล้วก็คดีเงินปลอมคราวก่อน การสืบคดีเพิ่งมุ่งไปที่จ๋าเป่ยหลินเฉียวซงก็อยู่ที่นั่นเล่นปาหีไขคดีปลอมให้ดู มันพอดีเกินไป
แต่คำสั่งการซื้อขายคุณเป็นคนโทรสั่งเองนี่ ถึงนายหน้าหลิวอยากเปิดเผย ก็ไม่น่าทันนะครับ แล้วตอนที่คุณโทรสั่งการเนี่ยประตูห้องมันก็ล็อกอยู่ ไม่มีใครรู้แน่ โทรสั่งอย่างนั้นน่ะ ดักฟังเยี่ยมไปเลย พวกนั้นต้องเล่นตุกติกตอนปรับปรุงห้อง เพื่อหลอกฉัน คงเค้นสมองกันหน้าดู ไม่ดักฟังคอมมิวนิสต์ แต่ดักฟังพวกเดียวกัน บ้าไปแล้ว ถึงขั้นนี้ ท่านครับ ผมจะรายงานท่านประธานที่หนานจริง เหนื่อยเปล่านะ ทำไมครับ ครั้งนี้ทำเกินไปแล้วทางหนานจริงไม่ปล่อยพวกเขาแน่ คิดอย่างนั้นเหรอเรื่องใหญ่แบบนี้ทางเบื้องบนจะไม่รู้อย่างนั้นเหรอเห็นชัดว่าผลักให้ธนาคารกลางรับหน้าแทน พวกเขาอยู่ข้างหลัง เป็นคนได้เงิน ธนาคารกลาง เป็นแพะรับบาป ท่านครับ เรื่องบ้าๆนี่ จะทำต่อไหม ทำไม่ได้ ทำไม่ได้แล้ว ใครอยากทำก็รับไป พรุ่งนี้ฉันจะขอลาออก ครับ ชงอินจะไปกับท่าน เรื่องบ้านี่ใครอยากทำก็เอาเลย เอาไปเลยเอา อะไรเนี่ย ไปเลย ออกไป ไปให้พ้นไป โวยวายอะไรกันเนี่ยพวกแกไม่เกี่ยวนะ เกี่ยวสิทำไมจะไม่เกี่ยวเล่าไปเลย มาทำไม ไปเลย ไปให้พ้น เฮ้ย ไปเลยไปเลย โวยวายทำไมโวยวายอะไรใส่หัวไป ออกไป ป้าโจเร็วเข้าที่บ้านเกิดเรื่องแล้ว เรื่องอะไร พวกเร่ร่อนมาขโมยของ อยู่มาไล่ ใครกัน ไปเร็ว หา เข้า เรื่องเหรอ ใครกล้าขโมยของฮะฉันจะเอาตำรวจมาจับซะหลบออกไปใครฮะ จริงเลยดูสิ โอ้แหมกลับมาพอดีเลย แล้วก็โอนบ้านมาซะ ร้านซักรีดก็ด้วย จะมายึดบ้าน เท่าแก่เจ้า ทำไมต้องโอนบ้านล่ะ นี่เท่าแก่เจ้าขอโทษนะ ไม่รู้ว่าวันนี้คุณมาขอโทษด้วยนะนั่งไปนั่งข้างในก่อนไปนั่งข้างใน จะเข้าไปไหนเอ้า ฮะ เอามาดิ พวกผู้เช่า เห็นหรือยังนี่คือสัญญาที่เราเซ็นเอาไว้ฉันต้องจำลองบ้านในถนนชีเปาพวกแกกู้เงินซื้อตั๋วเงินคลัง ถึงกำหนดจ่ายแล้ว จริงแล้วเนี่ย เท่าแก่เจ้า ประทับลายนิ้วมือตรงนี้ซะ เท่า เร็ว แก่เจ้า เราตกลงกันแล้วไง ฉันขออีก2-3 วันไปรวบรวมเงินแล้วคืนให้คุณ ฉันหาได้จ จะ ริง หาเงินได้หรือไง ๆ ขอสัก2-3 วันขอบคุ ไม่ ณ ให้ นะ แล้ว ประทับซะ นี่ เฮ้ยจับเอาไว้ นี่ ไว้ดี ปล่อยนี่ ๆเดี๋ยวมานี่ไว้ให้แกเล่นตั๋วเงินคลังเลยเฮ้ยมาแล้วลูกไงอ่ะขายออกมาทำให้มันขายออกมาแล้วทืบเลยอะไรจัดการเลย รีบไป มันเศร้าเร็ว หลบไปหยุดนะ อะไรไอ้ เสียวเว้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ย เกิดอะไรขึ้นป้าโจ นายช่วยป้าโจด้วย พวกเขาจะแย่งบ้านของฉันไป แย่งเหรอเมื่อกี้ผู้เช่าเห็นหมดแล้วนะสัญญาก็เซ็นเรียบร้อยแล้ว ฉันเอาเงินให้กู้แล้วก็จะเบี้ยวเงินฉันเนี่ย แกไม่ควรทำร้ายคนนะ เกิดอะไรขึ้นป้าโจทำไมาติดเงินพวกเขาเลย วันนี้บ้านเป็นของฉันแล้ว พวกแกต้องทำตามสัญญาเช่าบ้านใหม่ ไม่งั้นก็ต้องย้ายออกไปใน1 วัน เท่าแก่เจ้านี่ ป้าโจทำไมเป็นแบบนี้ บ้านฉันแล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหน เสียวเว้ยบ้านของฉัน เฮ้ยจะหนีไปไหนเชื่อมัน
อย่าทำแบบนี้เลย เขานะอย่าทำเขา เฮ้ยพอถ้าตายแล้วจะเอาเงินจากใครกันหรอกนี่นายน่ะอยู่ธนาคารกลางใช่ไหม เรื่องตัวเงินคลังเนี่ยแกแนะนำใช่ไหม เท่าแก่เจ้าคุณเขาเป็นคนบอกให้เราซื้อเขาอยู่ที่ธนาคารกลาง พอเราซื้อตั๋วเงินคลังเสร็จเราขาดทุนก็ให้แบงค์ช่วยสิถูกหรือเปล่าเสียเว้ยนายลองใช้คุณธรรมคิดสิป้าโจดีกับนายไหมบ้านของฉัน บ้านฉัน จะเล่นพันนั้นก็ต้องเตรียมใจแพ้ การลงทุนมีความเสี่ยง ตลาดหุ้นมีความเสี่ยงรั่วไหลก็เตือนพวกแกแต่แรกแล้ว เล่นเท่าที่มี อย่าไปกู้เงิน แต่แกน่ะมันโลภมากเกินไป ใช่ไหมล่ะฮะ ลุงพูดเหลวไหล ลุง เตือนแล้วไม่ฟังเลย ลุงก็รู้ ฉันไม่มีลูกไม่มีผัว ฉันซื้อเพื่อเลี้ยงตัวเองตอนแก่แถมได้ช่วยประเทศชาติอีกด้วย โอ้หมดสภาพแล้วเนี่ย ฉันไม่ยอมนะ คนเลย ฉัน อย่า มา มาจั บ้า บ นฉัน อะไรเรา บ้าน เตื ฉั อน น แล้วไม่ฟังเองไงปัดโถ่ อย่าแล้วประโจเป็นลมไปแล้วจะยังไงดีล่ะ เอาละให้เวลาแค่วันเดียวไปแล้วเข้า ไล่เราได้ยังไงไม่ยอมหรอกทำได้ยังไง เป็นแบบนี้พวกเราลำบากอยู่แล้ว ตั๋วเงินคลังกระทบพวกคุณรุนแรงไหม กระทบสิ ที่ผมมาธนาคารกลางเพราะว่าอยากช่วยชาติ แต่ตอนนี้คงไม่จำเป็นแล้วล่ะ ดังนั้น พรุ่งนี้ผมจะลาออก จริงเหรอคะพ่อลาออกก็เล่นกับหนูได้ทุกวันแล้ว ได้ ต่อไปพ่อจะเล่นกับลูกทุกวันเลย กินข้าวนะจ๊ะ อย่าพูดมากเลยอ่ะมา ทำไมล่ะ หืม พี่ผิดหวังกับหนานจริง จนหมดใจเหรอ ไม่ได้ผิดหวัง เพราะว่าแต่ก่อนก็ไม่ได้หวังมากอยู่แล้วนี่ ก็แค่คิดไม่ถึงว่าจะทำกันขนาดนี้ สถานการณ์กำลังดีขึ้นแล้วกลับพังลงไป เหลือจะเชื่อ พี่เคยคิดไหมว่า มันเป็นเพราะอะไร มีอำนาจล้นฟ้า ส่วนกฎหมายอ่อนแอผลประโยชน์สำคัญกว่าบ้านเมือง ระบบแก้ไขความผิดตามที่ควรเป็นไม่ได้ น่าเสียดายนะ มีโอกาสฟื้นตัวบ้างไหม ตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วไม่คุยเรื่องนี้แล้ว กินข้าวดีกว่ากินข้าว กระทรวงการคลังจัดจำหน่ายตั๋วเงินคลังเพื่อก่อสร้างบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้หลังสงคราม รับซื้อตั๋วเงินคลังทุกคนร่วมกันรับผิดชอบ กินบ้างเถอะ สักนิดนะ ฉันวางไว้นี่นะ
กินด้วยล่ะ เราต้องเผากระดาษให้เอาเหวินนายอย่าคิดมาก เรื่องนี้จะโทษนายทั้งหมดไม่ได้ เป็นเพราะพวกเขาโลภมากกู้เงินไปซื้อตั๋ว ถ้าฉันไม่พยักหน้า พวกเขาก็คงไม่ซื้อ ถ้านายให้ไปตาย พวกเขาจะไปไหม ถ้าจะโทษใคร ก็คือพวกที่อยู่เบื้องหลัง พอสวยขึ้นมา ก็ไม่กล้าคิดบัญชีกับคนใหญ่คนโตก็เลยมารุมด่าคนที่อยู่ตำแหน่งล่างๆอย่างนายไง บ้าไปแล้ว เอาเหวินเอ้ยเอารีบเอาเงินไป หลายปีก่อน ฉันล้มละลาย เลยมาหลบอยู่ที่นี่โอ้ยคิดไม่ถึง ว่าต้องเจอมันอีกครั้ง ครั้งนี้รุนแรงกว่าครั้งก่อนซะอีก เลือดเนื้อของชาวเซี่ยงไฮ้ถูกสูบจนหมดตัว ไม่ใช่แค่10 ปี8 ปีถึงจะกอบกู้ได้ โทษครับ ฉันไม่ได้เสียด้วย แกพูดขอโทษฉันทำไม ป้าเจ้าถูกยึดบ้านลุงก็ต้องย้ายนะ ฉันต้องย้ายอยู่แล้ว ลูกชายฉันหางานที่ฮ่องกงได้ เขียนจดหมายบอกให้ฉันไปอยู่กับเขา ฉันทำใจจากเพื่อนบ้านไม่ได้แล้วอยู่ต่ออีก3-4 เดือน จนตั๋วเรือหมดอายุ ฮ่องกงน่ะดี ฉันได้ยินว่าเจริญกว่าเซี่ยงไฮ้ไม่มีพวกชั่วพรรคชาตินิยม ตัวไหลเอ้ย แกน่ะฉลาด เป็นคนดี แกไม่เหมาะกับงานนี้หรอก ดูวงการการเงินเซี่ยงไฮ้สิ ถ้าจิตใจไม่อำมหิตพอ แกก็อยู่ไม่ได้หรอก ครั้งนี้เสียวเซินเป็นแพ้รับบาปต่อให้เก่งกาจมุ่งมั่น ก็ไร้ประโยชน์ไม่ได้มาจากตระกูลพวกนั้น ก็ถูกกำหนดจุดจบเอาไว้แล้ว เขตหลูหวานเนี่ย บ้านในเขตหลูหวาน ลูกเอ๋ยกลับมาแล้วเหรอ แกไปทำอะไรที่นั่น กินน้ำแกงที่ตุนเอาไว้ให้หรือยัง ที่รัก ที่รัก ฉันตัดสินใจแล้ว ไปอยู่อาคารชุด ฉันไม่คุ้นกับคฤหาสน์เลยคฤหาสน์เหรอ นี่งั้นวันพรุ่งนี้ไปดูบ้านที่หลูหวานกันไหม บ้านที่นั่นดีนะ ต้องมีห้องน้ำ
ใช้แก๊สถ่านหิน ป้าเจ้า ใช่ไหม ไม่เป็นไรใช่ไหม เธอเป็นแฟนลูกชายฉันเหรอ มาจากไหนล่ะ เจียงซี แล้วพ่อแม่อยู่ที่ไหน พวกเขาก็อยู่เจียงซี ลูกชายของฉันจะแต่งงาน เธอมีเงินไหม ลูกฉันทำงานที่ธนาคารกลางนะ ถ้าเธอไม่มีเงิน เพื่อนที่ทำงานก็จะหัวเราะเยาะเขา จะไปดูบ้านไหม ไปไหม ไปสิไป ป้าเจ้า รู้หานมีบ้านดี คนฝรั่งเศสสร้างไว้ แค่แพงไปนิดหน่อย แต่เราอยู่กันได้ทั้งครอบครัว ป้าเจ้า ลูกชายฉันจะแต่งงาน เขาจะมีลูก ฉันจะส่งเขาไปเรียนหนังสือแล้วก็ไปซื้อกับข้าวด้วย แล้วก็ซื้อกับ ดูเลือดและน้ำตาที่ไหลนองทั่วเมืองสิ ความผิดใหญ่ครับฟ้า ความเลวร้ายมีเหลือล้น คุณหมิงต่อ ถูหนาน เชิญด้านใน ไม่รบกวนหรอก พูดเสร็จแล้วผมต้องกลับไปรายงานท่านประธาน ท่านได้ชี้แนะอะไรไหม ท่านสั่งมาว่า แนวร่วมทางการเงินสำคัญกับการรวมทหารทั่วประเทศมาก การเงินเสี่ยงไฮ้ห้ามให้วุ่นวายภาพรวมในด้านการเงิน ห้ามเกิดความด่างพร้อย คุณส่งบอกให้ถูหนาน ดูแล เก็บกวาดปัญหาตัวเงินคลัง ความรับผิดชอบนี้หนักมาก กระบี่จงเจิ้ง ความหมายของกระบี่ คุณถูหนานคงเข้าใจ ไม่สำเร็จต้องพลีชีพ ฆ่าตัวตาย มอบโดยเจียงจงเจิ้ง กระบี่จงเจิ้ง ประธานกรรมาธิการให้คนส่งมา แต่ผมคิดว่า นี่ไม่ใช่กระบี่ เป็นเครื่องจองจำ หรือว่าพวกเขาอยากจะให้ทุกคนตายไปด้วยกัน ชิซู ผมคิดว่าต่อไป การเมืองในเซี่ยงไฮ้จะยิ่งวุ่นวาย พาเซลอีเอ๋อกลับบ้านเดิม ไปหลบพายุซะก่อน คุณลืมคำสาบานตอนเราแต่งงานแล้วเหรอ จะยากดีมีจน เจ็บป่วยลำบาก เราสองคน จะประคองกันไป ไม่แยกจากกัน ต่อให้บ้านเมือง พังทลาย ขอแค่คุณอยู่ ฉันก็อยู่
ถือว่าทำเพื่อลูกนะ คุณเป็นคนทำการใหญ่นะ ครอบครัวควรจะเป็นแรงใจ ไม่ใช่ให้คุณแบกรับ ฉันเชื่อว่าพอเสี่ยวอีโตขึ้น รู้ความแล้ว ลูกจะต้องเลือกเหมือนกันกับฉันเลย ได้ เราไม่ให้ประเทศชาติผิดหวัง หวังว่าประเทศชาติ ก็จะไม่ทำให้เราผิดหวัง ขายช็อตตั๋วเงิน ขายช็อตตั๋วเงิน ความผิดร้ายแรง ความผิดร้ายแรง ลงโทษคนอยู่เบื้องหลัง ลงโทษคนอยู่เบื้องหลัง ขายช็อตตั๋วเงิน ขายช็อตตั๋วเงิน ความผิดร้ายแรง ความผิดร้ายแรง ลงโทษคนอยู่เบื้องหลัง ลงโทษคนอยู่เบื้องหลัง ขายช็อตตั๋วเงิน ขายช็อตตั๋วเงิน ฉันจะไปหลูหวาน ไปหลูหวานใช่ไหม บ้านที่หลูหวานคนฝรั่งเศสเป็นคนสร้างนะ ป้าคะ บ้านที่หลูหวาน คนฝรั่งเศสสร้าง ห้องน้ำแก๊สถ่านหิน ลูกชายฉันล่ะ ลูกชายฉันล่ะ ลูกชายฉัน ลูกชายฉัน ลูกฉันหายนะพวกนี้เป็นใครพวกนี้เป็นใครปล่อยฉันไม่อยากตาย ไปกับพวกเขานะ ปล่อย นะ ฉันจะไปหลูหวานฉันไม่อยาก ไปหลูหวานกันนะไปหลูหวาน ไม่นั่งรถลากไปได้ไหม เรานั่งรถยนต์ไปกันดีค่ะป้านะ ไม่ ไปบ้านเลย ปล่อยฉัน ขึ้นไป บอกลูกฉันไปดูบ้านที่หลูหวาน ไปหลูหวาน รบกวนค่ะ ไป คุณ ห หม ลู อ หวาน ลูกชายป้ารอที่หลูหวานนะ บอกเขาด้วยให้ไปหลูหวาน ค่ะไปเจอกันที่หลูหวานนะ นั่งดีๆค่ะฉันนั่งดีๆนะคะฉันนั่งดีๆค่ะนี่คุณค่ะ หยุดนะ ถ้าเป็นญาติว่ายรั่วไหลใช่ไหม ใช่ก็ได้ ป้าฉันเป็นบ้าว่ายรั่วไหลต้องรับผิดชอบ เขาอยู่ไหน จะยังไง คอยดูเถอะ ฆ่าตัวตาย เปิดเผยความจริงคนที่จะซวยไม่ใช่แค่พวกลิ้วล้อ ประชาชนจะผิดหวังกับบ้านเมืองอย่างที่สุด ต่างชาติก็จะหมดความเชื่อมั่น ก่อน เรื่องพวกนั้นที่คุณเจอเอง มันพิสูจน์พอหรือยังว่า ความเชื่อของคุณกับพี่มันออกจะน่าขัน แล้วพี่ทำอะไรได้บ้างล่ะ ก็ทำได้แค่มองตาปริบๆได้แต่มองพวกเขาเราเอาเงินที่พวกเราหามายังลำบากไปจนเกลี้ยงแต่ละฉานพวกนั้น มันไม่คิดจะเหลือทางรอดเอาไว้ให้พวกเราบ้างเลย นายเป็นคนพยักหน้า เอาเงินคืนมานะ ถ้านายไม่พยักหน้าป้าโจจะยอมซื้อเหรอเสี่ยวเว้ย ถ้าแอดมิดป้าโจ นายจากเท่าไหร่ ต้องการเท่าไหร่ เงินไม่ใช่น้อยๆแน่ เอาเถอะจ่ายแค่3 เดือนก่อน ดูเหตุการณ์แล้วค่อยว่ากัน ได้ ช่วยสำรองเอาไปก่อน แล้วฉันจะคืนให้ นายลาออกแล้วนี่ จะคืนเงินยังไง ฮะ พูดสิ มีสติหน่อยเถอะจะเอาอะไรมาคืนฉันเนี่ยงานไม่มี บ้านไม่มี
คนที่นี่ไปหมดแล้วเซี่ยงไฮ้ไม่เหลืออะไรแล้วลุกขึ้นไปกลับบ้านเกิดลุกขึ้นไปกลับบ้านเกิดไปกับฉันนาย ฉั ต้ น อง ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ฉันทำร้ายพวกเขา ฉันไปไม่ได้ ไม่งั้นคงรู้สึกผิด แล้วนายจะทำยังไงอะตอนนี้หัวหน้าของนายก็ทำตัวขี้ขลาดแล้วนายทำอะไรได้ อาจารย์ บก เซิน ม เขาไม่ช่วยเพราะมีครอบครัว แต่ว่าฉันไม่มี นายมีฉันก็กูใจฉันได้ฝากพ่อนายเอาไว้แล้วไปอยู่ที่นี่นายตายแน่ไปสิกลั ฉั บ นไม่ไป บ้านกลับ ฉันไม่ไป ฉันไปไม่ได้ ครั้งก่อนฉันทนแล้ว ครั้งนี้ฉันจะไม่ทน ต่อให้ต้องตาย ฉันก็ต้องสู้ เธอกลับไปซะ ส่วนเป็นเรื่องผู้ชายหรือว่าอยู่เซี่ยงไฮ้นานไปจะไม่เหลือความกล้าแล้วรั่วไหลทำไมอยู่นี่ล่ะ คุณสันอยู่นี่ได้ไง นี่ คุณมาทำอะไร ผมมาหาใบธุรกรรม แล้วคุณล่ะ พี่รู้ไหมว่าคุณมา ไม่รู้ ได้ใบแล้ว ก็รีบไปซะ ครับ แฟ้มเยอะขนาดนี้จะหายังไงเนี่ย ตัวเงินคลังมีอายุ1 เดือนใช่ไหม ด้านบนมีวันที่ อ๋อ แล้วนายเสียไปเท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่ แค่หมดตัว แต่พวกพี่น้องผมตายหมดป้าโจก็เป็นบ้า ผมต้องสู้กับพวกเขาให้ถึงที่สุด คุณบ้าบิ่นเกินไปแล้วนะ สู้กับพวกเขา แค่โมโหสู้ไม่ได้หรอก ต้องใช้สมองมุ่งมั่น ไม่ว่ายังไงคนที่อยู่เบื้องหลังต้องได้รับโทษ ทางนั้นมีไหม ไม่มี ผมจะไปดูทางนั้น คุณว่าเกิดเรื่องใหญ่แบบนี้ แต่ประธานกรรมาธิการไม่รู้เรื่องโดนหลอกกันหมดเลยเหรอ ตอนนี้ดูเหมือน ไม่มีหลักฐานว่าประธานกรรมาธิการรู้เรื่อง เจอแล้ว คุณดูซิว่าใช่ไหม ใช่ ใช่แล้ว ทั้งหมดนี้เลย คนเร็วเข้าขึ้นไป เร็ว จำเอาไว้นะ ถ้ามีใครถามก็บอกไปว่า ผีพนันเล่นแล้วแพ้ แต่รับไม่ได้ ก็เลยมาเผา พอไฟติดดีแล้วก็ให้ทำเหมือนพวกเราทั้งหมดเสี่ยงชีวิตเข้ามาดับไฟ จากนั้นเราจะได้รางวัลแน่
โอ้ยเยี่ยมมากครับ จุดไฟ ท่านรองผู้กำกับ พาคนมาลอบวางเพลิงทำลายหลักฐาน คุณว่า หลักฐานนี่ชัดเจนหรือยัง โอ้ย ไปรีบไป ดูสิ ตัวเลขนี้ดูไม่ค่อยตรงกันใช่ไหม คุณลองดูสิ 2-3 ตัวนี้เป็นของที่เดียวกัน หาเจอแล้วทำนวนได้แล้ว หลักฐานแน่นหนาพวกเขาไม่รอดนะ จริงหรือเปล่า ใช่ เยี่ยมไปเลยรั่วไหล เอาใบแสดงบัญชีพวกนี้ให้ฉันนะ เรามีวิธีของเรา เปิดเผยต่อสาธารณะ ผมว่าให้โอกาสอาจารย์อีกสักครั้ง คุณให้โอกาสเขาได้ แต่คุณต้องรอบคอบด้วย เดิมทีเขาเตรียมตัวจะลาออก แต่เบื้องบนส่งคน เอากระบี่จงเจิ้งมาให้เขา ตัดหนทางของเขาทิ้ง เขาคืออาจารย์ผม ผมอยากให้โอกาสเขาไถ่โทษ แล้วก็ให้โอกาสตัวเองด้วย ได้ ฉันเคารพการตัดสินใจของคุณ เรื่องตั๋วเงินคลังครั้งนี้ ผมก็เสียใจเหมือนทุกคน ผมรู้ว่ามีวิธีพูดหลายแบบ ดังนั้น จึงขอพูดให้ชัดเจนอีกครั้ง ทางเบื้องบน ไม่ได้มีส่วนร่วม เรื่องสมคบคิดยิ่งไร้สาระ โชคดีที่เราเอาใบแสดงธุรกรรมจำนวนมหาศาลมาจากตลาดหุ้นได้ทัน หลังวิเคราะห์ เหตุหายนะของตั๋วเงินครั้งนี้คือชาวญี่ปุ่น ฝูเถียนซิ่นอีกสักพัก หนังสือพิมพ์รายใหญ่จะประนามเรื่องนี้ พวกเราจะต้องพูดเหมือนกัน เพื่อหันเหความสนใจของประชาชนซะ ห้ามให้เรื่องตั๋วเงินคลังครั้งนี้ส่งผลกระทบที่ไม่ดีกับภาพรวมการเงิน ที่สร้างไว้โดยเด็ดขาด ความเสียหายที่เกิดจากการรับซื้อของทุกคนที่ระดมทุน ธนาคารกลางจะออกเงินชดเชย ทุกคนมีอะไรสงสัยอีกไหม มีไหมเป็นยังไง คิดว่าไงอะ ว่ายังไงบ้าง คิดว่ายังไง ที่ปรึกษาเซินจัดการได้เหมาะสม ผมเห็นด้วยมาก แล้วทุกคนล่ะ มีไหมล่ะ ไม่ ฮะ มีนะ ไม่น่าจะมีนะ ถ้าไม่มีเรื่องอื่นก็จบการประชุม ขอบคุณที่เข้าใจ
เดี๋ยวผมจัดการให้ รบกวนแล้วพอเตอร์ ไปเถอะ ไปเถอะไปเถอะ ออกไปกัน ชงหวินไม่เป็นไร มาทำอะไร อาจารย์ครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์เอารายการธุรกรรมมาตอนไหน เพราะเมื่อคืนห้อยเอกสารที่เก็บใบแสดงรายการถูกหวีชื่ออิงเผาไปแล้ว ฉบับในมือผม ชิงออกมาจากกองเพลิง ตัวการไม่ใช่นักเก็งกำไรชาวญี่ปุ่น แต่เป็นเมียคนระดับสูงในกระทรวง เธอต่างหากเป็นเจ้ามือใหญ่ ยังมีหวีซื่อชินคังเซาเจีย จางหมิงเฉียนหงเต้าอู่ด้วย ร่วมกันเป็นเจ้ามือ เป็นปรปักษ์กับธนาคารกลาง หากำไรก้อนใหญ่ถึง 50 ล้านเหรียญเงิน 世界并非如你想象中的大，用一颗心就能感受到它。时间因为即时给出的回答，藏在种子里，去为来开花。不要留我一个人面对整个世界的风沙，我也需要哪怕只是一句温暖的话。铺天盖地黑暗中有风雪交加，我知道不怕，因为聚沙成塔。不要有我一个人点燃半个世纪的火花，我也想要哪怕只是一幅小小的画。微暗渺茫阑珊处藏中是过他，我知道出发是为了有个回之家。世界并非如你想象中复杂，闭上眼看着光，你要相信它，星辰不再白日荒废的繁华，深潜在海底，在夜